รู้จักกับหานาลีวิทหวานใจเพลงดังเข้าร่วมขบวนรำบวงสรวงด้วยสำหรับนางเอกลูกครึ่งชื่อดังของช่อง7อย่างหานาลีวิทซึ่งเธอนั้นสวมใส่ชุดสีม่วงพร้อมทั้งท่าไร้รำที่ดูเป็นมืออาชีพแบบสุดๆค่ะเรียกได้ว่าใครเห็นก็ต่างชื่นชมโดยล่าสุดหานาได้โพสต์ภาพของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ว่าสาวนครพนมคนนี้ดีใจที่ได้ร่วมรำถวายพ่อปู่พญาศรีสัตนคราชในกิจกรรมดีๆว่ายน้ำข้ามโขงไทยลาวเพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดนครพนมซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยมากมายโดยเธอคนนี้เป็นถึงสาวนครพนมเต็มตัวมีดีกรีเป็นถึงนางเอกช่อง7มีก็คือหานาลีวิทซึ่งปัจจุบันเป็นหวานใจของหนุ่มออฟชนพลสัตยานั่นเองค่ะสำหรับหานานี้เกิดวันที่17พฤษภาคมปี2535ที่จังหวัดนครพนมเป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษซึ่งคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษส่วนคุณแม่เป็นชาวไทยเธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริกในชีวิตด้านวงการบันเทิงนั้นหานาลีวิทได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี2553และได้รับรางวัลชนะเลิศหลังจากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7และมีผลงานเรื่องแรกคือรอยเล่ห์เสน่ห์ล่วงรับบทเป็นทารินจนกระทั่งมีผลงานต่างๆในวงการบันเทิงจนถึงปัจจุบันอย่างละครเรื่องทางเสือผ่านประกบคู่กับหนุ่มออฟชนพลสัตยาด้านชีวิตส่วนตัวหานาลีวิทเป็นนักแสดงสาวช่อง7มีผลงานให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆส่วนในเรื่องของหัวใจก่อนหน้านี้เธอได้คบหาดูใจกับอดีตแฟนหนุ่มมานานถึง8ปีก่อนเมื่อเดือนมกราคม2564ที่ผ่านมานั้นจะเผยว่าได้แยกทางกับความรักครั้งเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระทั่งล่าสุดเธอเปิดใจให้กับเพื่อนหนุ่มรุ่นพี่ออฟชนพลสัตยาอีกครั้งค่ะ